สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับดาด้านะคะสาวใต้สายกินคุกกิ้งค่ะก็วันนี้เรามาทำเมนูของหวานนะคะเป็นเมนูสาคูนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสาคูต้นนะคะดาด้าจะกวนสาคูนะสาคูกวนนะคะแต่ว่าวันนี้จะใช้สาคูนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ซูมเปล่าไม่รู้นี่เหมือนเมล็ดปุ๋ยเลยนะอันนี้คือสาคูธรรมชาตินะคะเป็นสาคูต้นนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ดาด้าเคยมีคลิปอยู่เหมือนกันแต่ว่านานแล้วนะคะวันนี้จะมาทำให้ดูชัดๆเลยว่าเวลาเรากวนสาคูเนี้ยสาคูสดสาคูต้นเนี่ยค่ะเราทำยังไงนะคะตอนนี้เราก็กำลังตั้งน้ำร้อนอยู่นะดาตั้งน้ำร้อนอยู่นะคะรอให้เดือดก่อนนะคะวันนี้แสงไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามืดฟ้ามัวฝนนะคะตอนนี้น้ำร้อนของเราเดือดแล้วนะเดือดจัดเลยนะคะนี่เดือดเลยเราจะใส่สาคูลงไปเลยนะคะสาคูก็กะเอานะกะดูแบบว่าอย่าให้ข้นจนเกินนะใส่แล้วก็คนเร็วๆเลยนะคะได้แล้วได้ทำไม่เยอะหรอกนี่นะคะเป็นก้อนเดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลายไปเองนะคะเราคนไปเลยนะคะนี่นะสาคูเนี่ยจะเหนียวหนึบแล้วก็หอมอร่อยมากเลยค่ะทุกคนทำไม่เยอะนะที่เหลือเราไว้ทำต่อได้นะคะได้แล้วก็ได้ใส่น้ำตาลตะโนดนะคะวันนี้นะน้ำตาลตะโนดนะคะใส่ไปเลยน้ำตาลตะโนดนะคะน่าจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่น้ำตาลตะโนดก็มีนิดเดียวเกินเดี๋ยวได้ใส่เป็นแบบผงไปด้วยเอ้ยเป็นแบบนี้ไปด้วยนะเป็นแบบเป็นน้ำตาลแว่นน้ำตาลตะโนดแบบแว่นนะคะแต่ว่าก็ทุบไปแล้วนะใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะเป็นแว่นแบบนี้ค่ะให้ดูนะเดี๋ยวคนก่อนเดี๋ยวเขาจะเหม็นไหม้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นแว่นแบบไหนนะคนให้ละลายไปเลยนะคะจริงๆต้องหั่นก็ได้ค่ะน้ำตาลตะโนดแบบแว่นแบบนี้นะเนี่ยเขาสุกง่ายนะสาคูเนี้ยคนแป๊บเดียวก็สุกเลยนะวันนี้มีข้าวโพดด้วยนะคะกับไอ้มะพร้าวอยู่นิดนึงเนี่ยเป็นแว่นแบบนี้จะได้ดูนะแว่นแบบนี้แว่นยังใหญ่เลยนะใหญ่มากอันนี้เอาจากละโนดนะคะนี่นะน้ำตาลนี้นะโอเคได้แล้วเดี๋ยวได้เพิ่มมะพร้าวหน่อยนึงนะคะเพิ่มมะพร้าวไปนิดนึงแล้วก็ข้าวโพดนี่มันเหลืออยู่ตั้งแต่เมื่อวานก็ใส่ไปด้วยนิดนึงนะพอดีเลยน้ำตาลละลายพอดีเลยค่ะทุกคนอย่าลืมเตรียมหัวกะทิไว้ด้วยนะอันนี้ดาด้าก็แบ่งหัวกะทิไว้แล้วที่เหลือจากแกงนะคะที่เหลือจากแกงนะก็แบ่งเอาไว้ทานกับเนี้ยหัวกะทิก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะหอมมากค่ะหอมแบบเย้ายวนใจมากเลยนะคะสุกง่ายนะนี่ก็สุกแล้วนะเดี๋ยวได้ตักให้ดูเหนียวหนุบเหนียวหนุบหอมมากโอเคเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเดี๋ยวเตรียมน้ำกะทิหัวกะทิไว้แล้วก็ใส่เกลือไว้เล็กน้อยแล้วนะคะนี่ก็จะปิดไฟเลยนะนี่ก็ได้ประมาณ 3-4 ถ้วยนะพอดีกินถ้าไม่เยอะมากนะคะไปตักใส่ถ้วยเยาว์ยวนใจเหลือเกิน